สวัสดีค่ะพบกับมอบซ่าแหล่งรวมความซ่าที่มีมากกว่าวาไรตี้วันนี้นันพาทุกคนมาที่หัวหินค่ะแล้วเวลาที่เรามาทะเลแบบนี้เรามักจะเจอทั้งลมและแดดแต่สาวๆอย่างเราก็สู้ด้วยการจะพกไอเทมเด็ดๆติดตัวมาทะเลด้วยนันเองเป็นหนึ่งคนที่พกมาเหมือนกันค่ะแต่ทีเนี้ยนันไม่รู้ว่าสาวๆคนอื่นๆเขาจะพกไอเทมอะไรติดตัวกันมาบ้างนันเลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์พวกเขาเราจะได้รู้ว่าคนอื่นๆเขามีเคล็ดลับหรือว่ามีไอเทมเด็ดอะไรกันบ้างนะที่จะต้องพกติดตัวมาด้วยทุกครั้งเวลาที่ไปทะเลนั่นว่าถ้าทุกคนพร้อมและอยากจะรู้แล้วเราไปคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่าค่ะอย่างแรกนะคะก็จะเป็นหมวกสารที่2ก็จะเป็นกระเป๋าสารนะคะแล้วอีกท่านหนึ่งล่ะคะก็จะมีหมวกสารเหมือนกันค่ะ เป็นกระเป๋าสารแต่อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือนี่ค่ะ เป็นแป้งเย็นตางูค่ะบางทีถ่ายรูปเราก็ต้องสวยสู้แดดเราก็ต้องให้มันมีแป้งเย็นนะคะพกเอาไว้ก็สำหรับนี้ก็จะเป็นน้ำแร่เอาไว้ฉีดระหว่างวันให้มันดูแบบสดชื่นตลอดเวลาแทนนิ่งออยล์ค่ะอาบแดดก็จะมีลิปมันเพราะว่าเป็นคนปากแห้งมีหมวกเพราะว่าแดดร้อนแล้วก็มีเสื้อแบบสายเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะอย่างแรกเลยนะคะแว่นตาค่ะเพราะว่ามาทะเลนะคะแดดมันก็แดดตาเราก็ต้องแบบใส่นิดนึงนะคะอาจิกค่ะแล้วอย่างที่2ล่ะคะนี่ค่ะยาดมนั่นเองค่ะอากาศร้อนๆถ่ายรูปนานๆก็แบบหน้ามืดบ้างบางทีก็ต้องมีไอเทมอันที่3นะคะที่ขาดไม่ได้เลยผ้าคลุมค่ะผ้าคลุมไหล่เราถ่ายรูปก็บางทีแดดร้อนก็ต้องมีแบบว่าคลุมไหล่บ้างเดี๋ยวผิวเสียก็แบบเป็นพับถ่ายรูปสวยๆค่ะจะเป็นของ Estee Lauder Pure Color Envy ค่ะลิปของฮาร์ดค่ะสี Delish ค่ะตัวนี้คือติดทนจริงๆค่ะอันนี้ใช้ของ NARS ค่ะเป็นดันสต็อปสีแดงเนื้อแมตต์ like don't stop อันนี้เป็น Bobbi Brown ลิปคลาสสีพลามมันจะเป็นคล้ายลิปบาล์มเราจะปากไม่แห้งอ่ะใช่ยังไงก็ไม่โลต่อให้กินดื่มอะไรบางวันก็จะไม่ซีดก็จะดูแบบปากธรรมชาติมาตลอดทั้งวันส่วนมากจะใช้ของ 3CE อะค่ะมันง่ายค่ะมันไม่ต้องคิดอะไรมากรีบๆก็หยิบมาป้ายได้เลยคือสวยๆธรรมชาติใสๆมาทะเลเนาะคือใช้สีนี้เลยค่ะแล้วก็แท็บให้ดูเป็นแบบเกาๆหน่อยๆคันใช่ไหมคะอ๋อเกาหลีไปส่องของสาวๆคนอื่นกันมาหมดแล้วนะคะนันก็อยากจะโชว์ของอยากจะอวดของตัวเองบ้างนี่จ้ากันแดดค่ะสำคัญมากเราก็อยากผิวแทนแหละแต่ว่าเราก็ต้องมีตัว protect ผิวหนังของเราด้วยเหมือนกันทาดาขาดไม่ได้เลยค่ะแป้งซึ่งนันจะเลือกเป็นแบบคูชั่นนะคะจาก L'Oreal Paris คือถ้าเป็นแป้งธรรมดาอาจจะอยู่ได้แต่ไม่นานเพราะว่าเจอลมทะเลมันก็แรงอยู่ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีความกดให้แป้งเข้าสู่ผิวหน้าเราจะได้สวยเป๊ะตลอดทั้งวันค่ะสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะลิปสติกไหนจะเมาพอยเรื่องผู้ชายคนนั้นหล่อจังคนนี้ล่ำจังเมากับเพื่อนทานข้าวดื่มน้ำอาจจะหลุดลอกเราต้องเอาไว้เติมแล้ววันนี้นะคะพกของลังโคมมาค่ะซึ่งตัวนี้บอกเลยว่ามันมีความชุ่มชื่นมันจะเป็นติ้นแต่มีความติดทนแล้วมันก็จะให้เม็ดสีที่ออกเงาดูสวยสุขภาพดีค่ะถ้าจะขอ3คำนั้นจะไม่ให้แต่ถ้าขอ3ไอเทมเด็ดนั้นให้3ชิ้นนี้เลยค่ะกันแดดแป้งคุชชั่นแล้วก็ลิปสติกนะจ๊ะแล้วสาวๆล่ะคะปกติพกอะไรติดตัวเวลามาทะเลกันบ้างอย่าลืมมาแชร์กันนะคะแต่สำหรับแนนนั้นรู้สึกว่าสิ่งที่ควรพกมาด้วยมากที่สุดก็คือแฟนค่ะครั้งหน้าเราจะพาไปทำอะไรและพาคุณไปที่ไหนติดตามกันได้ที่มอบซ่าแหล่งรวมความซ่าที่มีมากกว่าวาไรตี้วันนี้ยังไม่มีแฟนขอญาตไปหาริมหาดก่อนนะคะOh, hey, do you want to add my line ID? Okay.